ษตรกรบางท่านนะครับปัญหาเรื่องน้ำไม่เหมือนกันนะครับคือผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำมากคือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สูงนะครับคือแหล่งน้ำอยู่ไกลครับก็เลยต้องหาวิธีการประหยัดน้ำครับใช้น้ำให้คุ้มค่ามากที่สุดครับก็เลยศึกษาแล้วก็มาค้นพบว่าเทน้ำหยดนะครับช่วยประหยัดน้ำได้เยอะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็ทำเกษตรนะฮะเริ่มทำเกษตรมาก็ปลูกไม่รู้จะปลูกอะไรครับผมก็ปลูกหลายอย่างเลยพอปลูกเข้าก็เจอปัญหาคือพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่สูงครับและปัญหาก็คือน้ำเนี่ยมันไม่เพียงพอก็เลยทุกอย่างก็ไม่ค่อยได้ผลประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับคุณบดินทร์ปิ่นทองสร้างรายได้จากการปลูกดาวเรืองและข้าวโพดในพื้นที่ไม่ถึงไร่อยากทราบจริงๆว่าคุณบดินทร์มาปลูกดาวเรืองเป็นอาชีพได้อย่างไรคะตรงนี้ดาวเรืองตรงนี้เป็นประมาณไม่ถึงไร่ครับพื้นที่เล็กๆครับประมาณ30 เมตรคูณ30 เมตรปลูกดาวเรืองพันธุ์อะไรคะเป็นพันธุ์สิงสยามครับทำไมคุณบดินทร์ถึงเลือกใช้ระบบน้ำหยดคะเพราะว่ามันประหยัดน้ำครับคือไม่ต้องเปิดทีนึงแบบปริมาณน้ำมากๆคือปล่อยให้มันหยดไปเรื่อยๆเมื่อก่อนก็ใช้เป็นสปริงเกอร์ครับแต่ก็คือมันต้องใช้น้ำเยอะแต่ที่นี่เป็นที่ที่น้ำน้อยครับก็เลยคิดไปคิดมาก็เลยลองมาใช้เทปน้ำหยดดูคุณบดินทร์ได้ลองใช้เทปน้ำหยดยี่ห้ออะไรคะอันนี้เป็นเทปน้ำหยดของยี่ห้อวันเวย์นะครับใช้ระยะหยดอยู่ที่20 เซนติเมตรครับลักษณะการวางเทปน้ำหยดในแปลงดาวเรืองพืชอีกหนึ่งชนิดที่คุณบดินทร์เพาะปลูกคือข้าวโพดคุณบดินทร์ปลูกข้าวโพดประมาณกี่ไร่คะตรงนี้ประมาณไร่ครึ่งนะครับคุณบดินทร์ปลูกข้าวโพดพันธุ์อะไรคะเป็นข้าวโพดหวานพันธุ์ไฮบริดนะครับคุณบดินทร์เลือกใช้เทปน้ำหยดยี่ห้ออะไรคะตัวนี้เป็นวันเวย์ครับชนิดแบนครับระยะหยด20 เซนติเมตรครับลักษณะการวางเทปน้ำหยดในแปลงข้าวโพดแหล่งน้ำที่คุณบดินทร์ใช้มาจากแท้งไม่ใช่ปั๊มใช่ไหมคะครับมาจากแท้งไม่ใช้ปั๊มนะครับใช้แรงดันน้ำธรรมดาครับแรงดันก็ไม่มากการให้น้ำอันนี้ของผมก็คือเนื่องจากเราไม่มีปั๊มน้ำครับแรงดันของเรามันจะต่ำครับก็เลยใช้การเปิดน้ำตอนกลางคืนนะฮะเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเลยครับแล้วเช้าก็มาปิดครับแล้วก็ค่อยๆหยดไปครับเช้ามาดินก็ชุ่มอยากให้คุณบดินทร์ฝากถึงเกษตรกรที่ต้องการทำเกษตรแต่ติดปัญหาเรื่องน้ำคือแหล่งน้ำอยู่ไกลครับก็เลยต้องหาวิธีการประหยัดน้ำครับใช้น้ำให้คุ้มค่ามากที่สุดครับก็เลยศึกษาแล้วก็มาค้นพบว่าเทน้ำหยดนะครับช่วยประหยัดน้ำได้เยอะครับช่วยลดต้นทุนในการผลิตของเราครับเรื่องการใช้ปั๊มน้ำผมก็ไม่ได้ใช้นะครับคือใช้น้ำมาจากแท้งใช้แรงดันต่ำๆนะครับเทน้ำหยดก็ยังใช้ได้นะครับก็นอกจากเรื่องประหยัดน้ำนะครับก็ยังช่วยในเรื่องการใส่ปุ๋ยนะฮะแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆครับไปทางระบบน้ำได้เลยครับผ่านตัววาล์วเวนจูรี่นะครับวาล์วผสมปุ๋ยก็จะสะดวกมากเลย